เมื่อมหาเทพต้องอาศัยพลังศักดิ์ของเหล่ามหาเทวีเพื่อปกป้องสวรรค์จึงก่อกำเนิดพระแม่กาลีและทีมอเวนเจอร์สวรรค์ของมหาเทวีทั้ง7กองทัพอสูรฆ่าไม่ตายบุกยึดสวรรค์พระอินทร์ยกทัพต้านอสูรสงครามนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในพระแม่กาลีกับมหาเทวีทั้ง7อยากเล่าครับเรื่องมันมีอยู่ว่า2พี่น้องบอสใหญ่แก๊งอสูรอย่างสุมภะและนิสุมภะบำเพ็ญตบะจุนได้พรวิเศษเกิดความห้าวเป้งอยากลูบคมและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเหล่าเทพถึงบนสวรรค์จึงส่งขุนพลอสูรนามว่ารักตพีชะที่ได้รับพรวิเศษที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่หยดเลือดของเขาตกลงสัมผัสผืนธรณีเลือดหยดนั้นจะก่อกำเนิดเป็นอสูรรักตพีชะร่างใหม่ที่มีพละกำลังอาวุธและความดุร้ายเทียบเท่าตัวต้นฉบับทุกประการ เรียกว่าก๊อปปี้เกรด A 3ตัวก็ว่าได้มึงจงขึ้นไปเหยียบย่ำสวรรค์ให้พินาศอสูรรักตพีชะก็โผล่มาหน้าประตูสวรรค์พร้อมอาวุธคู่ใจเพียงลำพังในขณะที่ฝั่งกองทัพเทพตีกลองรบเป่าสังกันดังสนั่นตั้งป้อมเตรียมรับศึกแบบฟูลออปชั่นแต่คุณเชื่อไหมครับรักตพีชะทำแค่สแยะยิ้มมุมปากแล้วก้าวเดินฝ่าดงบาทาของเหล่าเทพเข้าไปชิวๆราวกับกำลังเดินชมสวนหลังบ้านซะอย่างนั้นฝั่งสวรรค์ต้อนรับด้วยหอกดาบและมอบสหบาทาให้แม่ทัพอสูรรักตพีชะอย่างเต็มรักเรียกว่าโดนคอมโบชุดใหญ่ไปเต็มๆจนชุดเกราะของอสูรแตกกระจายแผลนี่เวอะหวะนับไม่ถ้วนครับตามหลักแล้วโดนรุมสกรัมหนักขนาดนี้มันต้องร่วงสิถูกไหมครับแต่เปล่าเลย พออสูรของเรากลับแงนหน้าหัวเราะลั่นอย่างกับคนบ้าก็เพราะทุกครั้งที่อาวุธเทพฟันฉับลงไปเลือดสีเข้มๆที่สาดกระเซ็นตกลงบนพื้นสวรรค์ได้ก่อตัวขึ้นมาเป็นรักตพีชะร่างใหม่ที่ก๊อปปี้เหมือนต้นฉบับแบบเป๊ะๆออกมาเพียบงานนี้บันเทิงเลยครับเหล่าเทพทำได้แค่ต้านกองทัพโคลนนิ่งไว้เท่านั้นครับ พระอินทร์นัดเอาอาวุธศาสตร์ใส่แบบจัดเต็มทั้งไฟของพระอัคนีพายุของพระพายและสายฟ้าแต่ปัญหาคือพออาวุธฟันฉับปุ๊บเลือดสาดกระเซ็นลงบนพื้นรักตพีชะก็เกิดร่างโคลนที่อาวุธครบมือเหมือนตัวต้นฉบับเป๊ะฉะไหนจึงไม่หมดสิ้นไปเสียทีไม่ว่าเราจะฆ่าเท่าไหร่ก็ตามยิ่งถูกสับเท่าไหร่เลือดก็ยิ่งสาดกองทัพโคลนนิ่งก็ยิ่งงอกเป็นทวีคูณผุดขึ้นเป็นหมื่นและแล้วกองทัพรักตพีชะนับหมื่นก็พุ่งเข้าถล่มแนวรบสวรรค์จนแตกกระเจิงถวยเทพตอนนี้คือแพ้หมดรูปครับนี่คือเกมโอเวอร์อย่างสมบูรณ์ครับเหล่าเทพหอบร่างช้ำๆวิ่งหนีตายฝ่าพายุหิมะไปหลบภัยกันที่เทือกเขาหิมาลัยอันหนาวเหน็บณริมฝั่งแม่น้ำคงคาบนยอดเขาพวกเขาถึงได้ตระหนักความจริงข้อหนึ่งครับว่าพลังอำนาจของบุรุษเพศไม่สามารถกอบกู้สถานการณ์นี้ได้พวกเขาจึงคุกเข่าสวดวิงวอนขอความช่วยเหลือจากมหามายาปฐมมารดาสูงสุดแห่งจักรวาลซึ่งณวินาทีนี้พระแม่คือไพ่ตายใบสุดท้ายของทั้งจักรวาลแล้วล่ะครับและในห้วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนั่นเองพระแม่ปารวตีก็เสด็จมาเตรียมส่งน้ำพอดีพอเห็นแก๊งเทพอยู่ในสภาพยับเยินพระแม่ก็เลยถามด้วยความเมตตาว่าพวกท่านกำลังสวดอ้อนวอนต่อผู้ใดดันแต่ยังไม่ทันที่เหล่าเทพจะอาปากพูดจู่ๆร่างของพระแม่ปารวตีก็เปิดโหมดเรืองแสงครับแล้วจังหวะมหัศจรรย์ก็เกิดมีสตรีที่สวยระดับนางงามจักรวาลก้าวทะลุหลุดออกมาจากเยื่อหุ้มเซลล์ของพระแม่ปารวตีซะงั้นอารมณ์เหมือนเทพเจ้ากำลังลอกคราบอัปเกรดเป็นร่างใหม่แบบนั้นเลยครับเหล่าเทพต่างพูดด้วยความตื่นเต้นว่ามหาเทวีเกาสิกีเทวีนักรบสาวสุดสตรองคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าปกติพระแม่ปารวตีจะมาในเวแม่สีเรือนที่แสนจะอ่อนโยนใช่ไหมครับแต่ก็นั่นแหละครับในยามที่จักรวาลมีภัยจักรวาลต้องการคือตัวคุณแม่สายบวกที่เป็นอิสระและพร้อมยุ้มหัวอสูรให้เละคามือครับ
แต่ด้วยออร่าความสวยทะลุเบอร์ของพระแม่เกาสกีเนี่ยมันไปกระแทกตาพวกลิ้วล้อของจอมอสูรสุมพะกับนิสุมพะเข้าเต็มๆครับพวกมันก็รีบคาบข่าวไปรายงานบอสใหญ่บนสวรรค์ทันทีฝั่งจอมอสูรสุมพะที่ตอนนี้กำลังหลงตัวเองขั้นสุดอยากมีเมียเป็นมหาเทวีซะหน่อยก็เลยส่งทูตไปพบพระแม่เกาสกีว่าจะขอพระนางไปเป็นชายาประดับบารมีซะหน่อย แต่โทษทีครับระดับตัวแม่เขาไม่เล่นด้วยตอบกลับจนทูตอสูรหน้าหงายดริฟต์ตกเขาแทบไม่ทันว่า อุ๊ยพอดีสาบานเอาไว้น่ะผู้ที่จะได้ครอบครองเราต้องเอาชนะเราในสนามรบได้เท่านั้นไปบอกนายเจ้าหากอยากได้เราก็จัดทัพลงมาบวกกันให้รู้เรื่องไปเลยเจอคำท้าลูบคมเข้าไปแบบนี้ราชาอสูรอย่างสุมพะก็หัวร้อนสิครับศักดิ์ศรีลูกผู้ชายที่สะสมมาพังยับเยินเพราะผู้หญิงตัวคนเดียวพี่แกโกรธจัดจนสั่งสองแม่ทัพมือขวาสายโหดอย่างจันทะและมุนทะให้กรีธาทัพนับหมื่นบุกขึ้นเขาไกลลาดทันทีพร้อมประกาศสิทธิ์เด็ดขาดว่าไปลากตัวนางนี่มาให้ได้จะมัดมือมัดเท้าหรือจิกหัวลากมาก็ต้องเอามาสยบแทบเท้าข้าให้ได้กองทัพอสูรนับหมื่นวิ่งกรูมาถึงตีนเขาโห่ร้องคำรามกะจะมาใช้กำลังข่มเหงเต็มที่แต่วินาทีที่พระแม่เกาสิกีทอดพระเนตรเห็นสายตาและเจตนาอันสกปรกของพวกมันเท่านั้นแหละครับจากที่ประทับอยู่อย่างสงบสวยๆพระแม่ก็ปรี๊ดแตกสิครับรอยยิ้มบนพระพักตร์หายวับดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธาแล้วจังหวะที่พระนางขมวดคิ้วเข้าหากันจนตึงเปรี้ยนั่นแหละครับบึ้มรอยปริแตกแห่งจักรวาลก็เปิดฉีกออกพร้อมกับเสียงคำรามสะเทือนฟ้าสตรีผู้เป็นอวตารแห่งความตายและการทำลายล้างขั้นเด็ดขาดก็กระโจนพรวดทะลุมิติออกมามีพระนามว่าพระแม่กาลีตัวจริงเสียงจริงครับแล้วพระแม่กาลีก็ไม่รอให้พวกอสูรตั้งตัวหรอกครับพระแม่เปิดคอนเสิร์ตศิลปินเดี่ยวพุ่งทะยานเข้ากลางดงศัตรูกวาดเรียบแบบไม่สนลูกใครส่วนสองแม่ทัพตัวตึงอย่างจันทะกับมุนทะตั้งท่าจะพุ่งเข้ามารับจบแต่ขอโทษทีครับ เจอพระแม่กาลีตวัดดาบวงพระจันทร์ฉับเดียวคอของจันทะก็บินกระเด็นหลุดจากบ่าปรูดก่อนที่แม่จะพุ่งไปคอมโบต่อเนื่องเอื้อมมือไปหยุมหัวของมุนทะแล้วกระชากกระดูกคอหลุดติดมือมาแบบดื้อๆเลยครับท่ามกลางกองซากอสูรที่นอนเกลื่อนพระแม่กาลีหิ้วหัวที่ชุ่มไปด้วยเลือดของสองแม่ทัพเดินสับขาแบบสับๆกลับมาหาพระแม่เกาสิกีพร้อมระเบิดเสียงหัวเราะสะใจสุดขีดพระแม่เกาสิกีทอดพระเนตรเห็นผลงานระดับมาสเตอร์พีซนี้ก็ถึงกับพยักหน้าพอใจแล้วประกาศก้องเลยครับว่าแต่นี้ไปทั้ง3 โลกจะจดจำเจ้าในนามว่าเทวีจามุนทาคำว่าจามุนทาเกิดมาจากการนำชื่อของอสูรสองตนมารวมกันคือจันทะรวมกับมุนทะเป็นจามุนทาซึ่งพระแม่กาลีได้ส่งสองแม่ทัพอสูรตัวตึงไปสุขิดเรียบร้อยแล้วครับจึงได้ชื่อนี้มาประดับบารมีของพระแม่กาลีไปแล้วครับพอรู้ข่าวว่าลูกน้องมือขวาโดนเด็ดหัวเอาไปทำเป็นฉายาบอสใหญ่อย่างจอมอสูรสุมพระก็สติแตกสิครับงานนี้พี่แกโกรธจัดจนต้องงัดไพ่ตายไปสุดท้ายสั่งปล่อยตัวรักตบีชะลงสนามใช่ครับไอ้หนุ่มขุนพลอมตะที่มีพรเลือดหยดปุ๊บโคลนนิ่งปั๊บนั่นแหละครับพ่อรักตบีชะก็เดินแอนออกไปเทือกเขาหิมาลัยกะจะมาเหยียบทุกอย่างให้จมดินแต่ยังไม่ถึงมือพระแม่เกาสิกีปาฏิหาริย์ก็บังเกิดอีกรอบครับเมื่อพลังศักติที่เป็นพลังแห่งสตรีที่แอบซ่อนอยู่ในตัวของพวกมหาเทพที่เป็นบุรุษพลังเหล่านั้นพร้อมใจกันสลัดทิ้งร่างของเทพบุรุษแล้วพุ่งทะยานมารวมตัวกันกลางสมรภูมิได้จุติขึ้นมาเป็นทีมสัปตมาตรึกาหรือมหาเทวีทั้ง7นี่มันคือการรวมตัวของแก๊งอเวนเจอร์สชัดๆเลยครับพวกนางลงมายืนโพสท่าเรียงแถวหน้ากระดานเคียงข้างพระแม่เกาสิกีแบบสวยสังหารเตรียมถล่มอสูรรักตปีชะให้เละเลยครับพอเสียงระฆังเปิดศึกดังปุ๊บแก๊งอเวนเจอร์สตัวแม่ก็ไม่รอช้าครับพุ่งเข้าใส่รักตพีชะราวกับพายุทอร์นาโดรุมสกรัมสาดสกิลกันแบบยับ เรียกว่าพ่อขุนพลอสูรโดนฟันจนตัวพรุนเลือดอาบเป็นน้ำพุเลยครับแต่แทนที่จะล้มลงไปนอนรักตพีชะกลับสแยะยิ้มมุมปากแบบตัวร้ายโรคจิตครับเพราะอะไรเนี่ยเหรอก็เพราะวินาทีที่เลือดหยดแหมะลงพื้นปุ๊บ
เลือดพวกนั้นมันเด้งดึงขึ้นมากลายเป็นรักตพีชะร่างโคลนก๊อปปี้เกรด A ที่มาครบทั้งกล้ามและอาวุธเป๊ะๆตัดภาพมาที่พระแม่เกาซิกีซึ่งรับบทเป็นผู้จัดการทีมที่ยืนคุมเกมอยู่ข้างสนามสั่งลูกทีมเล่นเกมรุกแต่พอเห็นทรงไม่ดีเพราะทีมเยือนมีเกมโต้กลับที่น่ากลัวถึงเวลาแก้เกมแล้วล่ะครับพระนางหันขวับไปหาตัวเปลี่ยนเกมที่ยืนแสแยยิ้มรออยู่ข้างๆทันทีใช่ครับพระแม่กาลีสตรีร่างดำทะมึนที่ยืนแลบลิ้นสีแดงสดสั่นระริกกำลังวอร์มอัพเตรียมตัวพร้อมลงสนามแล้ว งานนี้หมดเวลาโลกสวยแล้วครับถึงเวลาที่ต้องเรียกใช้ความโหดระดับไร้ปราณีของพระแม่กาลีแล้วแหละเพื่อมากลืนกินฝันกองทัพโคลนนิ่งนี้ให้สิ้นซากซะแล้วพระแม่เกาซิกีกล่าวกับพระแม่กาลีว่ามหาเทวีจามุนทาขอพระแม่ทรงลำบากอีกครั้งเถิดจากนั้นพระแม่เกาซิกีประกาศกล้าวจามุนทาได้เวลาแล้วท่านจงอ้าปากให้กว้างที่สุดข้าและมหาเทวีทั้ง7จะช่วยกันรุมสับไอตัวต้นฉบับด้วยอาวุธทั้งหมดที่มีแต่หน้าที่ของท่านคือตวัดลิ้นออกไปรองรับเลือดทุกหยดจำเอาไว้เลยนะว่าห้ามให้เลือดมันตกถึงพื้นเด็ดขาดและจงสวบไอ้พวกอสูรก๊อปปี้พวกนี้ลงท้องไปให้สิ้นซากซะสิ้นคำสั่งปุ๊บพระแม่กาลีแผดเสียงร้องคำรามลั่นจากนั้นพระแม่ขยายร่างปุ๊บตัวสูงปรี๊ดเสียดฟ้าอ้าปากกว้างและยืดลิ้นสีแดงสดที่กำลังสั่นระริกระลิกออกไปแทนที่พื้นที่สมรภูมิทั้งหมดเอาไว้คือตอนนี้พื้นดินหิมะสีขาวกลายเป็นสีแดงของพระแม่ไปเรียบร้อยแล้วครับฝั่งแก๊งอเวนเจอร์สตัวแม่เห็นพระแม่กาลีเปิดปุ๊บก็ไม่รอช้าครับพระแม่เกาสกีนำทีมพุ่งเข้าไปรุมสกรรมรักตพีชะตัวต้นฉบับแบบไม่มียั้งทั้งแทงทั้งฟันทั้งทุบใส่จนเลือดพุ่งกระฉูดออกมาจากร่างอสูรรักตพีชะแต่คราวนี้ไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียวตกถึงพื้นหิมะเลยล่ะครับเพราะลิ้นยักษ์ของพระแม่รองรับอยู่จากนั้นพระแม่กาลีก็ทรงหม่ำทหารโคลนนิ่งนับหมื่นตัวเข้าปากไปดื้อๆบอกเลยว่างานนี้รักตพีชะเจอตอของจริงโดนสวบจนแทบหมดก๊อปปี้แล้วครับพระแม่เกาซิกีไม่ปล่อยให้เสียจังหวะพุ่งทะยานเข้าไปกระหน่ำฟันและบดขยี้รักตพีชะตัวต้นแบบด้วยความรุนแรงเลือดทะลักออกจากร่างอสูรแต่ทว่าไม่มีเลือดเลยแม้แต่หยดเดียวที่รอดไปแตะพื้นหิมะได้ เพราะพระแม่กาลีใช้ลิ้นกวาดเรียบและเมื่อเลือดหยดสุดท้ายถูกซดหายวับไปพ่อขุนพลอมตะที่เคยห้าวเป้งก็ถึงกับเข่าสุดและสิ้นใจตายลงอย่างสมบูรณ์แบบครับชัยชนะเป็นของมหาเทวีอย่างเป็นทางการปิดจ็อบเกมโอเวอร์แบบสวยงามครับแต่เดี๋ยวก่อนครับวิกฤตการณ์ครั้งนี้มันยังไม่จบครับคือพอเลือดอสูรรักตพีชะนับแสนตัวอยู่ในตัวพระแม่กาลีปุ๊บสัญชาตญาณดิบและการทำลายล้างของแม่ก็พุ่งทะลุหลอดเกิดอาการเมาเลือดขั้นสุดพระแม่กาลีเริ่มกระทืบเท้าร่ายรำ แบบโนสนโนแคร์จักรวาลและทุกจังหวะที่พระแม่ย่ำเท้าลงพื้นเปลือกโลกปริแตกภูเขาถล่มทลายจักรวาลสั่นสะเทือนไม่มีเทพองค์ใดหยุดพระแม่ได้งานเข้าละสิครับบอสใหญ่อย่างพระศิวะสามีสุดที่รักต้องเสด็จลงมากลางสมรภูมิเพื่อหยุดพระนางพระองค์ทรงทิ้งตัวลงนอนหงายขวางทางไร่รำของภรรยาซะงั้นแล้วก็ถึงจังหวะนรกครับพระแม่กาลีกำลังเต้นมันเท้ากระทืบไปมาเมื่อเท้าสัมผัสร่างพระศิวะพระแม่ก้มหน้าลงมองเท่านั้นแหละครับช็อตฟิลขั้นสุดตาเบิกกว้างด้วยความตกใจชิบหายแล้วฝ่าเท้าของแม่กำลังเหยียบอยู่บนยอดอกของพระศิวะสามีสุดที่รักเต็มรักเลยครับพระแม่ถึงกับชักเท้ากลับความบ้าคลั่งทั้งหมดก็มาลายหายไปใครที่เคยเห็นรูปปั้นหรือภาพวาดพระแม่กาลีแลบลิ้นเหยียบอกพระศิวะเรื่องนี้ล่ะครับคือที่มาอยากเล่าครับ